สวัสดีครับวันนี้พบกับไบเกอร์พ่อบ้านใจกล้านะครับวันนี้จะมารีวิวของเล่นชื่อว่าอะไรนะอ่ามันเรียกว่าอะไรวะไม่รู้จักเหมือนกันมันเป็นที่บริหารนิ้วมือนะครับผมเริ่มสาธิตกันได้เลยรูปอันแรกเป็นแบบเหล็กนะครับงืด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 ต่อไปต่อไปครับรีวิวอันต่อไปแบบมีไฟสเต็ปไฟแดนไฟแดนครับดูไฟแดนครับแนวจี๊ดกลางคืนครับสายบันเทิงชอบมากแบบนี้ต่อไปเป็นแบบแฟชั่นครับผมอันนี้ลายอะไรนะลายพวงมาลัยปึ๊บต่อไปเป็นลายอะไรเนี่ยปึ๊บนี่เป็นแบบลายกังหันครับผมมีแบบเป็นลายเป็นลายสีอันนี้ลายหัวกะโหลกสุดท้ายครับผมเป็นลายแบบดาวกระจายอันนี้ครับสิ้นสุดการรีวิวแค่นี้นะครับ